สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Music Channel วิชาดนตรี โดยครูเติร์ดครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพามารู้จักกับเสียงนะครับ เสียงที่จะพามารู้จักมียังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันแรกครับเสียงจากธรรมชาติครับเสียงจากธรรมชาตินะครับนั่นก็คือเสียงที่มันเกิดขึ้นเองอยู่แล้วครับอย่างเช่นเสียงน้ำตกเสียงฝนตกเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าพวกนี้ครับเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยที่มนุษย์ไม่ได้ไปสร้างมันขึ้นมาเลยครับง่ายๆก็คือครับเสียงที่มันเกิดขึ้นเองนั่นแหละที่เราได้รู้จักกันอยู่แล้วก็คือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับเสียงหมาเห่านี่ก็เป็นเสียงของธรรมชาตินะเพราะว่าเสียงหมามันเกิดของมันเองครับเราไม่ได้ไปสร้างเสียงหมาขึ้นมาเนาะนั่นก็คือเสียงธรรมชาติครับต่อไปครับเสียงอย่างที่สองนั่นก็คือเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาครับเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะครับยิ่งไม่ยากเลยฮะง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องบินเสียงรถไฟเสียงโทรศัพท์เสียงทีวีเสียงท่อรถมอเตอร์ไซค์พวกนี้ครับเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับแล้วทีนี้ครับเสียงของเราเองเสียงมนุษย์เนี่ยเป็นเสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาหรือว่าเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับง่ายมากๆเลยนั่นก็คือเสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาครับเพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมาปุ๊บเราก็มีเสียงแบบนี้ออกมาเลยเราไม่ต้องไปปรุงแต่งเสียงกับนักวิทยาศาสตร์คนไหนหรือไปปรุงแต่งเสียงกับเอเลี่ยนที่ไหนเลยนะครับเราเกิดมาเราก็มีเสียงแบบนี้นั่นก็คือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับคุณแม่ดุธรรมชาติไหมก็ธรรมชาติครับเพราะเป็นเสียงของคุณแม่เองนะครับ ครับเดี๋ยวคุณครูมีเกมมาให้เล่นสนุกนะครับเดี๋ยวคุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปนะฮะทีนี้ครับเกมก็ง่ายๆเลยแค่เด็กๆตอบว่าเสียงที่รูปภาพที่คุณครูขึ้นให้นั้นเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นครับตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ A ธรรมชาติสร้างขึ้น B มนุษย์สร้างขึ้นหรือง่ายๆเลยครับทางด้านซ้ายธรรมชาติสร้างขึ้นทางด้านขวามนุษย์สร้างขึ้นถ้าเกิดเสียงเครื่องบินเนี่ยครับตามรูปภาพเนี่ยเด็กๆจะตอบว่าธรรมชาติสร้างขึ้นเด็กๆก็กดไปทาง A แต่ถ้าเกิดเด็กๆจะตอบว่ามนุษย์สร้างขึ้นเด็กๆก็กดไปทาง B เท่านั้นเองครับง่ายๆไม่ยากเลยจะถูกหรือผิดนะครับเดี๋ยวจะมีเฉลยอยู่ในเกมนั่นแหละเด็กๆก็เข้าไปเล่นตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย